สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ที่ตามทางเพจ Facebook เสียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนลมื้อนี้มาเบิงบรรยากาศไฮตากยามมื้อคืนไฮตากอำเภอภูเรือจังหวัดเลยฮะแน่ยามมื้อคืนพี่น้องจำมื้อคืนยามมื้อคืนมันก็เป็นคือจังเวียงนึงดิองอามตามไปยามมื้อคืนนะรีสอร์ทนี่ตัวรู้แต่รีสอร์ทประดับประดาไฟงามจริงส่วนเจ้าแนมลงไปเบิ่งแม่แนมลงไปเบิ่งแม่ป๊าดพี่น้องแต่ละรีสอร์ทนะติดไฟหุ่งอามตามกำลังว่าเพราะว่าลูกค้านี่มาตลอดโดยเฉพาะวันหยุดวันศุกร์วันเสาร์แล้วลองวีคเอนด์เนี่ยโทมีซีทบ่มีหมองนอนเด้อคันบ่โทรไปจองล่วงหน้านะลองวีคเอนด์นี่จองยาวมาเป็นเดือน2เดือนเลยพี่น้องเอ่ยฉะนั้นแล้วผู้ใดสิไปให้ตัดต้องวางแผนให้ดีพี่น้องหันไปวันราชการนี่โอเคมองนอนนี้มีให้เรียกเองเตงหันไปวันหยุดนี้มีโอกาสสมเจ้าได้ขี่รถกลับ บ่มีมองนอนบ่ซั่นก็นอนวัดเด้วัดนี่ก็งามเด้อวัดโพไซบ้านไฮตากเป็นจุดไฮตากเลนมาร์คของไฮตากอีกที่หนึ่งสวยงามพระราม8พี่น้องเอ่ยนี่เป็นบรรยากาศยามมื้อคืนหุ่งอามตามกำลังว่ายามมื้อคืนก็ได้เป็นคือเมียงนึงก็คือค่อยว่าแนวบางรีสอร์ทเพิ่นก็มีมองให้จุดไฟฟิ้งดิเพิ่นจังว่าเฮามาโตลมหนาวเอามานั่งอ้อมกองไฟคือจังสมัยเป็นนักเรียนเรียนรอบกองไฟคือจังเป็นลูกเสียนเน้นนาลีจังซี่นะ ทางบ้านไทยเลยบ้านเฮานี่คุ้นชินกันดีอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยเขาจะมาโตลมหนาวได้นั่งเฝ้ากองไฟโอ้ยเป็นอเมซิ่งคือดีใจเป็นตาหน่ายแนวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าค่อยมานเขาบ่ฟิ้งดอกอยู่บ้านค่อยฟิ้งดูอยู่ เขานอนอยู่ในกระโจมตื่นมื้อเช้ามาเบิ่งหมอกบัดนี้พี่น้องบรรยากาศอย่างมื้อเช้าก็โอ้ยเย็นสบายลมพัดบ่อยๆเย็นห้อยแว่ๆ บรรยากาศดีเก่งเสียดายมันบ่มีหมอกมือค่อยไปนะเห็นหมอกพอจางๆนี่นะโอ้ยคันแม่นมือเพิ่นไปผู้เพิ่นโชคดีเห็นหมอกหน้าเลื่อนตื่นโอ้ยอิจฉาจริงพี่น้องมือค่อยไปดีบ่มีหมอกแต่ก็บรรยากาศดีโอ้ยคะแนนเต็ม10ค่อยให้เป็ดเลยบรรยากาศดีเก่งพี่น้องเขาก็นั่งชมวิวยามมื้อเช้าเนาะสูดอากาศยามมื้อเช้าบางคนเพิ่นก็จิบกาแฟบางคนเพิ่นก็บ่กินเพียชมวิวซื่อๆเพราะว่าสิไปกินร้านกาแฟร้านเกี่ยวกาแฟอยู่ให้ตากนี่ก็หลายร้านแต่ละร้านตกแต่งดีบรรยากาศดีพี่น้องโอ้ยเสียงค่อยบ่มีแต่ว่าเขาสอนเก่งเด้อ บางรีสอร์ทเพิ่นก็มีข้าวให้กินยามมื้อเช้านะรีสอร์ทค่อยไปพักนี่ก็มีข้าวให้กินข้าวต้มแซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ยข้าวต้มใส่หมูดิบ่แม่นข้าวต้มหัวงอกบ่แม่นข้าวต้มใส่กล้วยใส่ผักถั่วดิ ข้าวต้มใส่หมูใส่เห็ดหอมเจ้าล่ะผู้ใดบ่หันไปอยากให้ไปลองสัมผัสเบิ่งจักเที่ยไปแล้วสิติดใจไปรอบนึงแล้วอยากไปอีกรอบ2พี่น้องให้ตากดินแดนมหัศจรรย์ให้ตากเลนเนี่ยยามมื้อเช้าตื่นมื่นตาก็สดชื่นพี่น้องเอ๋ยมองไปทางไหนก็สดชื่นดีซอสเพิ่นสิเป็นลั่นเป็นพักลงเป็นพักลงไปนะมันเป็นภูเขาเลยเนาะมันก็ไล่ไปแต่มองสูงไปฮอดมองเตี้ยต่ำลงไปเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ยนี่นะดีซอสแต่ละหลังก็สไตล์โมเดิร์นเน่สไตล์เป็นคือจังบ้านใหม่ทรงไทยเน่เป็นกระโจมก็มีแล้วแต่ผู้มักเก็บได้เป็นกลางเต็นท์ก็มีไล่เกตไล่ราคาสอบถามรายละเอียดใดพี่น้องเอ่ยเดี๋ยวคลิปนะค่อยถ่ายมองผักแต่ละมองมีเบอร์โทรให้พร้อมเดี๋ยวรอบนะค่อยสิเอาลงให้เบิ่งพี่น้องมื้อนี้เสียงอึ่งเที่ยวเลยพาพี่พาน้องมาเที่ยวไห้ตากอำเภอภูเรือจังหวัดเลยซอยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พี่ให้น้องมาเที่ยวเมืองเลยกันหลายๆมาเที่ยวภูเรือกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ